เมื่ออายุเพิ่มขึ้นใบหน้าคุณสะสมอะไรไว้บ้างช่วยลดเลือนร่องริ้วรอยแห่งอดีตได้ด้วย PhD Age Repair Serum สารสกัดโปรตีนพบเฉพาะในทะเลแอนตาร์กติกด้วย Encapsulation ห่อหุ้มและนำสารสำคัญสู่ผิวช่วยให้ร่องริ้วรอยดูลดเลือนรู้สึกกระชับ PhD เห็นความแตกต่างได้จริงๆค่ะ PhD จาก4 ศาสตร์ 13 ผู้เชี่ยวชาญ PhD